เรือรบที่เกิดมาเพื่อประกาศความน่าเกรงขามให้เป็นที่ประจักษ์แก่คนทั้งโลกเรือรบที่เป็นดั่งมือขวาของสุดยอดราชาแห่งจักรวรรดิญี่ปุ่นเรือรบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการสร้างมาในประวัติศาสตร์เรือประจันบานที่ใหญ่ที่สุดอีกลำหนึ่งของโลกเรือประจันบานมูซาชิ